สวัสดีครับอยู่กับเที่ยวอย่างใจชาแนลครับวันนี้มาอยู่หาดชามครับชมบรรยากาศชามดูในรอบบ่ายมาครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่หาดชามครับอาหารทะเลอันนี้ยำหอยนางรมครับแล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับชมครับแดดร้อนๆบรรยากาศวิวสวยๆนะครับยไม่ต้องปิดฝาหรอปิดไหมำแล้วติดด้วย ฝุ่นทำไมเลยก็ยืมไม่ถึงต้มยำครับต้มยำทะเลนะครับกุ้งใหญ่ๆนะครับยำหอยนางรมครับนะครับข้าวผัดมาแล้วครับข้าวผัดจานใหญ่ครับไม่ใช่มันเป็นไม่ได้บอกว่าเอาจานเล็กโอ้ปากไม่ได้เลยมาทะเลทั้งทีก็ต้องกินของทะเลนะครับต้มยำปูม้าหรือร้านไทยกับทะเลอ่ะนะลืมหรือเปล่าไม่รู้กับทะเลที่หลังเลยยำทะเลครับยำทะเลแต่เขามานี่เองแหละ รอก่อนทะเลครับน้อง
สวัสดีครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินชมบรรยากาศชมวิวท้องทะเลหาดชะอำนะครับนี่ครับเออ เนี่ยมองไปฝั่งนู้นอ่ะเห็นความตึกอ่ะ นู่นฝั่งนู้นนะโอ้ตึก เด็กเขาพากันถ่ายรูปกันตึงเลย อืมบรรยากาศครับน้องจุดชมวิวครับตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวน้ำทะเลคลื่นแรงเนาะโอ้โหฝั่งนู้นเยอะครับฝั่งนู้นเล่นเยอะอ๋อแต่ฝั่งนี้จุดชมวิวมันกั้นนะเนาะเปิดไฟเนี่ยอันตรายเนี่ยอ๋อ สวยจะถ่ายได้ถ่ายนี่นะ สวยครับแปลงดูโอ้ลมแรงมากเลยเป็นทะเล เย็นมากเลยถ่ายเสร็จกันเลยอ่ะ ลงเพิ่มได้ยัง สวยมากเลยคลื่นแรงลมแรง ขึ้นแรงลมแรงมากเลย เย็นๆเดี๋ยวมองไปทางนู้นสวยๆอ่ะหันตรงสวย ถ่ายไม่ได้ติดคน ชมตลาดครับ ๆขนมหม้อข้าวหม้อแกงมีปะไปดูกันเดินร้านขนมมีแต่อะไรทั้งแปด ไม่ต้องแตกกว้างลำบากก็มีครับพี่น้องข้าวแกงก็มีครับข้าวแกงปลาทูของสดก็มีครับกุ้งหอยปูครับสละอะไรครับสละหวานๆครับปลาครับปลาตอนนี้อยู่แถวเพชรบุรีครับไม่รู้ตลาดอะไรครับแวะมาเดินเที่ยวเลยครับมีไหม ไม่มี เอาอ่ะ เอาไหมสับปะรดขายลูกเท่าไหร่คะ มันเป็น125เนื้อหวานเนี่ยเนื้อแบบที่ทำเนี่ย เอาพรุ่งนี้กินค่ะได้ค่ะเอาโลนึง อาทิตย์เลย เอาโลนึง หรือได้ครับ ป้าเอาลูกนี้ได้ไหม เอา2 ลูกนะ จะ2 ลูกเท่าไหร่ 2 โลกว่าที่2 โล เท่าไหร่คะ 50 บาท จะ ผักก็มี อันนี้แบ่งกลับเลยค่ะ 3 โลนะ จะ ไม่มีครับเลือกที่ปาน สับปะรด สีแดงมันก็ผมมาที่เที่ยวที่เที่ยวมันเยอะ ถ้าร้านไหนขายขนมหม้อข้าวหม้อแกงมีไหม อ๋อตลาดนี้ไม่มีจ้ะ ขอข้าว
ฮะ สั่งได้พี่ แคบหมู ไม่ เนี่ย ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ครับหัวมันจะมี5 บาทจ้า5 บาท ตามมาดูข้าวหอม ไม่มีจ้า ใส่ครับ ละ ปลาน่ากิน